สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนพบกับช่องAkeComArtนะครับช่องสอนวาดการ์ตูน SD ง่ายๆน่ารักหากใครชอบวาดรูปชอบวาดการ์ตูนเหมือนกับผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องAkeComArtด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ผมสอนวาดคนหรือการ์ตูนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกผมได้เลยนะครับ